กับ Wi-Fi ทำยังไงดี อยากจะไปเล่นที่ห้องนั่งเล่นหรืออยากจะไปเล่นทุกที่ของบ้านแต่ก็ติดปัญหาที่ Wi-Fi จะเดินสายแลนก็ลำบากเหลือเกินนี่เลยค่ะแล้วขอแนะนำ EX750 ค่ะ Oh no! Toto Link EX750 Range Extender Spec Wireless AC750 มี Wireless 2.4 GHz และ 5 GHz ในตัวเดียวกันค่ะ เราจะสามารถใช้งานได้โดยการกดปุ่ม WPS เพียงปุ่มเดียวเท่านั้นค่ะ เมื่อกดปุ่มเสร็จก็นำไปใช้ขยายสัญญาณพื้นที่ที่จะส่งสัญญาณได้เลยค่ะ แค่นี้ก็สามารถกระจายสัญญาณไปยังที่ส่งสัญญาณอ่อนได้แล้วค่ะราคารุ่นนี้จะอยู่ที่ 1,000 กับอีก 35 บาทเองราคาไม่แรงดีกว่าการเดินสายแลนเป็นไหนๆเลยค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02-419-0555 facebook.com/kingit.network line @kingit สินค้าและประกันตัวจริงต้อง Voice King เท่านั้นค่ะ